สวัสดีค่ะน้ำพร้อมสุภรีนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะทางร้านก็จะมาแนะนำวิธีการแก้รองเท้าเหลืองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะคือให้เตรียมน้ำสำหรับซักนะคะก็คือจะนำรองเท้าลงไปแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ5นาทีนะคะให้แกะเชือกรองเท้าออกให้หมดเลยนะคะและถ้าเชือกรองเท้าชำรุดนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะก็คือจะคู่ละ10บาทนะคะหลังจากนั้นนะคะให้สมผงซักฟอกกับน้ำก่อนนะคะละลายผงซักฟอกให้เข้ากับน้ำนะคะหลังจากนั้นนะคะก็นำรองเท้าลงไปแช่ทิ้งไว้5นาทีนะคะโดยให้คว่ำนะคะส่วนที่เป็นเนื้อผ้าลงไปนะคะแบบนี้นะคะเพื่อให้รองเท้าสะอาดนะคะหลังจากผ่านไป5นาทีแล้วนะคะก็ให้คุณผู้ชมนะคะใช้แปรงขนอ่อนนะคะทำความสะอาดรองเท้านะคะคือแปรงให้ทั่วรองเท้าเลยนะคะก็ให้เน้นบริเวณที่มีคราบเหลืองนะคะหลังจากซักจนสะอาดแล้วนะคะก็ให้นำไปล้างนะคะล้างจนฟองออกหมดนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะเตรียมแวนเน็ตนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อที่จะมาป้ายบริเวณคราบเหลืองนะคะก็ให้คุณผู้ชมนะคะเทแวนเน็ตลงไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำส้มสายชูลงไปนะคะให้เติมทีละน้อยก่อนนะคะแล้วคนให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะค่อยเติมลงไปทีละนิดก่อนนะคะเมื่อได้เนื้อครีมแบบนี้แล้วนะคะก็ให้นำตัวแวนิชกับน้ำส้มสายชูนะคะป้ายที่รองเท้าอีกรอบนึงนะคะป้ายให้ทั่วรองเท้าเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้5นาทีนะคะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะป้ายให้ทั่วเลยนะคะเมื่อป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทิ้งไว้5นาทีนะคะหลังจากผ่านไป5นาทีแล้วนะคะก็ให้คุณผู้ชมนะคะใช้ตัวแปรงสีฟันนี้นะคะแปรงนะคะส่วนที่เป็นคราบเหลืองนะคะหรือว่าแปรงให้ทั่วรองเท้าเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะส่วนที่เป็นคราบเหลืองก็จะเริ่มออกแล้วนะคะเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำได้เลยนะคะแล้วก็แปรงอีกข้างนึงนะคะเมื่อแปรงจนสะอาดแล้วนะคะก็นำมาล้างน้ำนะคะล้างให้สะอาดนะคะเสร็จแล้วก็นำไปปั่นแห้งนะคะ
แล้วก่อนตากนะคะก็ให้แปะด้วยกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคราบเหลืองนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูหลังจากรองเท้าแห้งแล้วนะคะหลังจากที่รองเท้าแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็แกะทิชชู่ออกมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะรองเท้าก็จะขาวและสะอาดขึ้นนะคะแล้วก็คราบเหลืองก็จะหายไปแล้วนะคะอีกข้างนึงก็แกะทิชชู่ออกเหมือนกันนะคะนี่นะคะก็จะได้รองเท้าที่ขาวสะอาดขึ้นนะคะสำหรับตัวช่วยง่ายๆนะคะก็คือแวนิลแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถหามาใช้ได้ง่ายๆนะคะสำหรับเคล็ดลับในการขจัดคราบเหลืองในรองเท้าก็จบเพียงเท่านี้ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี